สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมารีวิวปากกาเจลสำหรับเขียนกระดาษสีดำหรือกระดาษสีเข้มกันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นของ M&G มันจะมีทั้งหมด8สีด้วยกันนะคะตามนี้เลยหัวนี่ก็จะขนาด 0.8 มิลนะคะสีสันที่วาดออกมาก็จะประมาณนี้นะคะเราเอามาลองวาดเล่นกันดูนะคะบนกระดาษนะคะวาดออกมาก็สีสันสวยงามดีนะคะสำหรับปากกาตัวนี้ก็ใช้ง่ายเขียนลื่นดีค่ะใครที่ชอบวาดรูปหรือว่าตกแต่งพวกแพลนเนอร์นะคะก็สามารถใช้กับกระดาษดำหรือว่ากระดาษสีเข้มได้นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนแล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย